อยู่ที่พันสุขชะอำแม่ไปแลกอาหารให้เยอะไปเล่นกล้องหน่อยเฮ้ยเดินเลื่อนมาแผลเป็นยังไงเราเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นมองแผลเลยจริงๆเหรอเนี่ยอย่าไปเคาะดิอย่าเคาะมันตกใจ